ตั้งร้านตั้งอะไรปรากฏว่าเกิดกลุ่มคนที่ตกงานเนี่ยมาหิ้วเอาไพภูเบศรไปขายทั่วประเทศเลยอยก็ไล่จับสิครับท่าน เราก็ปรึกษาว่าจะทำยังไงดีค่ะดรเภสัชกรหญิงสุภาพรปิติพรเป็นเภสัชกรแผนปัจจุบันนะคะจบจากมหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อปีพศ2526ตอนนี้เนี่ยพี่เกษียณอายุราชการจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรปัจจุบันก็เป็นเลขาธิการมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรแล้วก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนกรรมการบริหารในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาภูมิปัญญาไทยตอนที่เริ่มทำงานนะคะตอนนั้นยังไม่มีงานด้านสมุนไพรของโรงพยาบาลของทั้งประเทศด้วยวิชาชีพที่รู้เรื่องสมุนไพรในตอนนั้นก็คือเภสัชกรก็ถูกรับมอบหมายให้ไปสอนหนังสือพทสอสมซึ่งเป็นชาวบ้านพอไปสอนแล้วเนี่ยสิ่งที่เรารู้ก็คือว่าเราเรียนมันนิดเดียวเองแต่ว่าในความเป็นจริงที่ชาวบ้านรู้เนี่ยมันมากมายมหาศาลเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเรียนมันก็เกิดจุดเปลี่ยนของชีวิตว่าทำไมสิ่งที่มีอยู่ในสังคมเราไม่รู้จักเลยก็เห็นชัดว่าระบบการศึกษาเนี่ยจับเราไปขังในห้องสี่เหลี่ยมเราไม่เคยรู้ว่าผักอะไรกินได้ไม่เคยรู้ว่าต้นไม้ไหนเคยเป็นยาความรู้เหล่านี้มันทำให้เราดำรงเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงปัจจุบันไม่รู้กี่ชั่วคน จากการตระหนักถึงตรงเนี้ยก็ไปเก็บต้นไม้เก็บความรู้แล้วก็ประกอบกับการเป็นเภสัชกรเนี่ยก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราน่าจะทำยาเพื่อการพึ่งตนเองของประเทศทำไมนะเราไอเราถ่ายไม่ออกเราปวดท้องเนี่ยเราก็ซื้อแต่ยาฝรั่งก็เลยคิดว่าเราต้องทำยาก็เริ่มทำยาใช้ในโรงพยาบาลตัวแรกก็คือพยายหรือเสริมพรตัวเมียแล้วก็จากนั้นก็พัฒนายาพื้นฐานเราไม่สนเพราะเราเชื่อของเราว่ามนุษย์เนี่ยพัฒนามาจากธรรมชาติอะไรที่เป็นสารเคมีเนี่ยความเป็นเภสัชกรก็รู้ว่ามันก็ทำให้ตับไตเนี่ยทำงานหนักขึ้นเราเชื่อของเราอย่างนี้แล้วเราก็คิดว่าเราไม่ได้หวังว่าเราจะต้องพึ่งตนเองได้ยาได้100%ตอนนั้นหวังแค่โรคง่ายๆแล้วหวังที่จะเก็บความรู้ของหมอยาไว้ให้กับโลกตอนนั้นถามว่าเสียดทานไหมมีงานวิจัยหรือยังกินได้หรือเปล่าการที่จะช่วยคนโดยความรู้ที่ถูกต้องมาเป็นเรื่องที่ถูกแต่เราก็ไม่ควรดูถูกคนที่เขากำลังจะแสวงหาทางออกใหม่ๆให้กับสังคม พอได้เป็นยาปุ๊บเราก็เริ่มใจชื้นพอเราเริ่มดองยาเราก็เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาดั้งเดิมมากขึ้นเห็นห้องทดลองที่ไม่ได้มีหนูตะเภาเป็นตัวทดลองแต่มีมนุษย์ Homo sapiens ไม่รู้กี่เจเนอเรชันเนี่ยเคยกินเคยใช้กันมาแล้วถ้าเราได้ผลการทดลองอันนั้นไม่เคยพลาดยายของพยาบาลคนหนึ่งก็กินเอนเซดเนี่ยมันกัดกระเพาะและทำลายไตเนี่ยแกไม่กินแกก็ปวดเข่าแกกินแกก็ปวดท้องเราก็ไปเดินป่าพ่อหมอยาต้มเถาวัลย์เปลียงให้กินกันพี่ก็เถาวัลย์เปลียงเนี่ยพาไปกรมวิทย์ดูว่ามันปลอดภัยไหมแล้วก็มีการศึกษาวิจัยต่อมาจนพบว่าเถาวัลย์เปลียงเนี่ยเป็นยาแก้อักเสบที่ปลอดภัยที่สุดเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ายาแก้อักเสบเนี่ยมี2อย่างคือสเตียรอยด์กับนอนสเตียรอยด์ทั้งคู่ก็เป็นพิษหมดนะคะก็ใช้เมื่อจำเป็นแต่ว่าเถาวัลย์เปลียงเนี่ยมันปลอดภัยจนกระทั่งเขาต้มกินเหมือนชาเหมือนเป็นของต้อนรับแขกในสมัยก่อนงานของพี่ก็แบบเรียกว่าคนที่เขาแบบไม่มีทางออกเป็นฤทธิ์สีดวงบางทีเป็นหายพี่ก็ทำยาให้กินเพชรสังฆาตตอนหลังเพชรสังฆาตเนี่ยก็แทนยาแผนปัจจุบันในโรงพยาบาลมาตั้งแต่ปี2542ในแง่ของการเป็นยาแก้ฤทธิ์สีดวงทวาร คือเราก็ยิ่งเชื่อมั่นในเส้นทางที่เราเดินว่าถ้าเราได้ผลการทดลองจากห้องทดลองที่ทั่วโลกเนี่ยมันจะมีมูลค่ามหาศาลก็หวังเสมอว่าจะนำสิ่งเหล่านี้กลับคืนสู่สังคมจะทำไงที่จะเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้แต่ว่าหมอยาก็ทยอยตายแล้วกว่าที่เราจะตั้งมูลนิธิมีเงินมีทองก็ไม่มีใครเหลือสักเท่าไหร่แล้วพอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเราก็คิดว่าเราต้องสอนชาวบ้านจากความรู้ทางเภสัชจากความรู้ที่เราไปเดินป่านี่แหละตั้งร้านตั้งอะไรปรากฏว่าเกิดกลุ่มคนที่ตกงานเนี่ยมาหิ้วเอาไพภูเบศรไปขายทั่วประเทศเลยก็ไล่จับสิครับท่าน เราก็ปรึกษาว่าจะทำยังไงดีทางเลขาอาจารย์หมอวิชัยโชควิวัฒน์ตอนนั้นก็ยกมาให้เห็นภาพความเป็นจริงในสังคมก็ในตอนนั้นก็มาหาทางออกร่วมกับเรา
ก็บอกต้องเป็นนิติบุคคลแยกทรัพย์สินออกมาต่างหากไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลตอนนี้ก็เลยทำให้เกิดว่างั้นเป็นมูลนิธิซึ่งเป็นนิติบุคคลแล้วก็ทำเป็นในรูปแบบของตอนนี้ก็คงเรียกว่า SE เรามีดอยตุง เป็นต้นแบบนะคะพอเป็นมูลนิธิเนี่ยมันทำให้เรามีเงินละ70%ของกำไรสุทธิเนี่ยก็เป็นของโรงพยาบาลที่เหลือก็มาทำงานเพื่อสังคมแล้วก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยกระแสสังคมเรื่องการแพทย์แนวธรรมชาติเรื่องการแพทย์ทางเลือกเนี่ยพัดพามาจากต่างประเทศกระแส globalization ก็เกาะกระแสลมนี้ขึ้นมานะคะก็ทำให้อภัยภูเบศรเนี่ยอยู่มาได้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดว่าในการจะอนุรักษ์พันธุ์พืชต่างๆไว้เนี่ยต้องหาทางให้มีการใช้ประโยชน์ต้องไม่เก็บไว้ในเป็นแค่กระดาษการที่ให้ชาวบ้านเติบโตมีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็งสามารถที่จะดำรงอาชีพในการปลูกผักอินทรีย์ปลูกสมุนไพรอินทรีย์ได้ก็จะทำให้ดินน้ำไม่ถูกทำลายแล้วก็เป็นโมเดลที่ให้คนอื่นได้เห็นว่าอินทรีย์มันเป็นไปได้